ลาไปโรงพยาบาลพกโทรศัพท์ไปไหมพกค่ะตอนมาโรงพยาบาลก็เคยใช้โทรศัพท์ค่ะใช้เป็นบางโอกาสก็พกโทรศัพท์มานะคะเคยครับเคยเล่นโซเชียลปกติผมมาโรงพยาบาลผมก็มีโทรศัพท์มาเพราะว่าผมติดต่อเพื่อนแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงครับคิดว่าคลื่นโทรศัพท์มือถือมีผลกับเครื่องมือการแพทย์ครับยานมือถือมีผลกับเครื่องมือการแพทย์ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีในส่วนของคลื่นรบกวนก็ได้นะครับในความคิดนะครับปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้ว เพราะเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือนอกจากจะช่วยให้การติดต่อสื่อสารยังช่วยอำนวยความสะดวกสบายในด้านต่างๆแต่หลายคนยังเกิดความกังวลว่าคลื่นจากโทรศัพท์มือถือจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและอาจรบกวนการทำงานของอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งกรณีดังกล่าวได้มีนักวิชาการออกมาให้ข้อเท็จจริงว่าคลื่นจากสัญญาณมือถือหรือแม้แต่คลื่นจากสถานีฐานเป็นคลื่นที่มีความถี่ต่ำซึ่งไม่รบกวนการทำงานของอุปกรณ์ทางการแพทย์และไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในร่างกายจึงไม่เป็นอันตรายคือการจัดสรรคลื่นเนี่ยมันมีการแบ่งประเภทของความถี่เพื่อให้เหมาะกับการประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับกรณีถ้ามันมีการประยุกต์ใช้งานกันตรงกันความถี่ตรงกันก็จะกวนกันปัญหาอันหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเขาเรียกว่าแบนด์วิดต์ก็คือมันจะมีช่วงความถี่ที่เป็นความถี่ต้นถึงความถี่ปลายคือขณะที่เรากดโทรศัพท์มือถือเนี่ยสมมติความถี่900บางทีมันมีสัญญาณรบกวนจากเขาเรียกว่า noise นะคือสัญญาณรบกวน noise ตรงนี้แหละที่มันอาจจะมีความถี่ที่ควบคุมไม่ได้ซึ่งมันจะไปทับความถี่ของการใช้งานของอุปกรณ์บางอย่างก็เลยมีความกังวลใจในเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามเรื่อง noise เนี่ย amplitude หรือความแรงเนี่ยจะอ่อนครับภาคอุปกรณ์ต่างๆเช่นเครื่องมือแพทย์ต่างๆก็จะมีการป้องกันเรียกว่าฟิลเตอร์คือตัวกรองความถี่เพื่อกำจัด noise กำจัดสัญญาณรบกวนพวกนี้อยู่แล้วเสี่ยงไหมคือเขาป้องกันไว้ก่อนนะครับความเสี่ยงสำหรับผมเนี่ยน้อยมากนะครับแต่เขากันไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนเป็น high standard อย่างที่พูดครับ